สูตรชงกาแฟเนสนะคะเนสกาแฟ3 ช้อนค่ะคอฟฟี่เมด1นะคะนมข้น30 ml นมข้นจืด30 ml นะคะน้ำร้อน100ค่ะก็จะได้มีกาแฟสูตรเข้มข้นแบบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะนิดเดียวนะใส่พอให้รู้ว่าใส่แป๊บนึงนะตัวเองรับกันก็เผ็ดของตัวเองต้องใส่น้ำเพิ่มไงเพราะว่าไม่งั้นมันปั่นไม่ไป
ค
สิ้นเดือนจะหนักใช่ไหมใช่ น้ำเงินคือบลูใช่ไหมส้มรอสักครู่นะคะเรื่องหวานแบบไหนเอ่ยหวานน้อยอันนี้หนูว่ามันสุกแล้วเลยจางอ่ะถ้ามันครบแล้วอ่ะได้มันครบแล้วก็ใช้ได้แล้วไปดูที่ไหมเอ่ยจ้าอุ้ยขอบคุณค่ะพี่แจนขอบคุณค่ะ น้องไม่ได้ออกไป